สวัสดีค่ะโคชสิตามาแล้วเย่นะคะมาเลยนะคะมาวันนี้นะคะมาในช่วงเวลาที่เย็นย่ำก็ทำเพลงนะคะเป็นช่วงเวลาบ่ายแก่ๆนะคะที่รังสี UV ไม่สามารถทำร้ายผิวเราได้แล้ว เป็นช่วงเวลานะคะแห่งความสุขเป็นช่วงเวลานะคะแห่งการตื่นรู้นะคะที่คุณจะมั่งคั่งและมีชีวิตที่ดีได้แล้วเย้สวัสดีค่ะพี่มดใช่ไหมคะจำได้แล้วนะคะไปเจอในคอร์สอาจารย์บัณฑิตด้วยกันเนาะสวัสดีค่ะพี่มดจิรดาเย้นะคะมาแล้วนะคะแอบเต้นนะถ้าเรายังอยู่ที่ทำงานอยู่นะคะแอบเต้นในใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะจักรวาลชอบความสุขค่ะจักรวาลชอบความสนุกค่ะคิดให้น้อยสนุกให้มากนะคะเพจนี้ชื่อเพจว่าเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกบายโคชสิตานะคะฉะนั้นยิ้มเมื่อเจอกันนะมีความสุขซะเดี๋ยวนี้เลยโอเคไหมสวัสดีค่ะคุณแมรี่สวัสดีจ้ากิฟจ๋ามาเร็วมากนะคะสวัสดีค่ะคุณภูสนิสาเย่ๆนะคะสวัสดีค่ะพี่เก๋จากไอร์แลนด์ยินดีต้อนรับนะคะพี่เก๋คุณกุลยาสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีค่ะเยี่ยมเลยใช่ค่ะพี่มดบอกว่าเย่โค้ชจำได้แล้วนะคะ โค้ชจะรีบจดจำทุกคนนะให้แบบรวดเร็วสปืดสปาร์เลยนะสวัสดีค่ะพี่นนทชาวันนี้โค้ชปังมากเลยใช่ไหมคะจัดเต็มเลยนะสวัสดีค่ะพี่ปาล์ม X-Men นะคะพี่ปาล์มนะคะตอนนี้นะกำลังเปิดเพจนะคะที่จะมาเป็นแสงสว่างนะเดี๋ยวขออ่านชื่อเพจพี่ปาล์มนิดนึงนะคะคือเลิศมากนะคะเพจพี่ปาล์มแล้วก็เขามีของดีในตัวเยอะพี่ปาล์มนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะว้าวหลายอย่างเลยในเรื่องของแพ็กเกจจิ้งนะคะแล้วก็ตัวโครนนะที่ดีที่สุดนะในประเทศไทยนะคะในโลกเลยก็ว่าได้เป็นโครนวิเศษที่พี่ปาล์มจะเอาโปรดักต์ออกมานะคะพี่ปาล์มเป็น X-Men ของโคชสิตานะคะแล้วก็พี่ปาล์มเปิดเพจชื่อว่าปลุกพลังวิเศษในตัวคุณบายโคชปาล์มนะผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะคะไปติดตามเพจนี้ได้เลยสวัสดีค่ะคุณวุ้นนะคะหัวเราะมาเลยนะคะคุณเมรินสวัสดีค่ะคุณจิรวรรณสวัสดีค่ะลูกตาลจ๋าสวัสดีค่ะพี่ยุ้ยโซกุจากญี่ปุ่นนะคะเยี่ยมเลยนะคะกิ๊บน่ารักมากนะคะแชร์แล้วเชิญแล้วค่ะเยี่ยมนะคะสวัสดีค่ะพี่จุ๋มนะคะคุณหนุ่งหนิงบอกว่าเพิ่งดูไลฟ์สดของวันที่21ค่ะแล้วโค้ดก็มาเลยค่ะ เรานะคะดึงดูดนะสิ่งที่เราปรารถนากำลังคิดถึงโค้ดอยู่ใช่ไหมคะนะคะนะวันนี้เป็นวันลัคกี้เดย์ของหลายๆคนนะคะมาสวัสดีค่ะคุณแพรวนะคะมีความสุขทุกเวลาที่หายใจนะคะคุณหนุ่งหนิงสวัสดีค่ะคุณสุธรรมาสวัสดีค่ะน้องกุลสวัสดีจ้ะอ้อมจ๋ามาแล้วนะคะแชร์ออกไปให้โลกรู้ค่ะว่าเรากำลังสร้างสังคมดีให้กับโลกใบนี้ค่ะเรากำลังสร้างสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เคยบอกเรามาก่อนตั้งแต่เราเล็กๆเราถูกเลี้ยงดูมาด้วยคำพูดที่อย่าเกินตัวนะจงเติบโตได้เท่าสภาพแวดล้อมที่เราเคยเห็นน่ะที่เราเป็นมานะแต่นั่นมันจบไปแล้วนะมันเป็นอดีตที่เราจบไปแล้วนะวันนี้เราได้ตื่นรู้นะคะกับกฎของจักรวาลค่ะกฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติที่มีอยู่จริงเพียงแต่มนุษย์คนใดได้ร่วมรู้และทำตามกฎมนุษย์ผู้นั้นย่อมเปลี่ยนแปลงชีวิตและลิขิตได้อย่างแน่นอนนะเหมือนโค้ชสิตานะคะที่เหลือเงินติดตัว20 บาทนะคะแล้วพลิกชีวิตจับรายได้7 หลักภายใน1 เดือนนะคะภายใน1 เดือนเพราะโค้ชล่วงรู้กฎของจักรวาลถึงมาบอกพวกเราทุกคนนะเพจวันนี้เลยนะคะพี่ยุ้ยโซกูบอกว่ามีชาร์จแบตค่ะเย่นะคะมาชาร์จแบตใช่ไหมมาชาร์จแบตนะคะพี่ทัศนีสวัสดีค่ะแพทมาแล้วนะคะอ้อมแชร์แล้วค่ะใครแชร์นะคะก็ได้รับความโชคดีไปเพราะวันนี้นะคะโค้ชจะมาบอกวิธีสังเกตไอเดียเงินล้านนะที่โค้ชเองก็แกะรอยนะแล้วได้ไอเดียเงินล้านมาภายในระยะเวลา2 อาทิตย์กว่าๆนะโค้ชก็ได้ปิ๊งแวบไอเดียเงินล้านมายังไงนะวันนี้นะคะจะขอแบ่งส่วนมาให้พวกเรานะจากคอร์สนะคะเมกะมันนี่โปรเจกต์นะคะโปรเจกต์เสกเงินล้านแบบง่ายๆสบายๆสไตล์โคชสิตานะจ๊ะเดี๋ยวจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนคุณกัลยาสวัสดีค่ะหนูอิ๋วสวัสดีจ้านะคะคุณนุ่นบอกว่าเมื่อกี้นะคะย้อนหลังวันที่19
อยู่ค่ะโค้ดไลน์รีบมาดูสดก่อนเยี่ยมเลยนะคะ มารับพลังสดเดี๋ยวเราย้อนดูกันอีกนะคุณปุ้ยสวัสดีค่ะแฮปปี้สมายนะคะดึงดูดโค้ดได้ทุกเมื่อต้องการกำลังใจรู้สึกดีนะคะคุณอาแดงเลิฟสวัสดีค่ะพี่แอมมาแล้วนะคะหนูดีใจมากนะคุณนุ่นบอกนะคะที่ได้ดูไลฟ์สดนะคะโค้ดก็ดีใจเช่นกันนะคะพี่หมู X-Men นะคะพี่ปาริชาติมาแล้วนะคะแชร์แล้วนะคะคุณทิตะวรินนะคะถ้าคนอ่านผิดขออภัยนะคะวันนี้มาทันไลฟ์สดสักทีนะคะ นะคะคุณกัญญารัตน์สวัสดีค่ะคุณกัลยาสวัสดีค่ะคุณอุ้ยธนพรสวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ปามาดูย้อนหลังได้เลยค่ะนะคะคุณปริศนาแชร์แล้วนะคะใครแชร์วันนี้นะคะโค้ดบอกเลยมันเป็นเนื้อหาที่สำคัญมากๆนะคะว่าเราจะได้ไอเดียยังไงอะโค้ดคุณรู้หรือเปล่าคะแม่โลกตอนนี้นะคะมันเป็นโลกนะที่เราสามารถเติบโตและร่ำรวยได้แบบรวดเร็วสปืดสปาร์ตได้แบบดั่งใจคิดนะคะเพียงแต่เราไม่ล่วงรู้กฎนะที่มันจะเสกสร้างเนรมิตในสิ่งที่เราอยากจะได้ทำไมบางคนเขาทำได้ในขณะที่บางคนเฝ้ามองแต่เศรษฐกิจไม่ดีอะไรไม่ดีโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นนะตีความหาสาเหตุเชิงลบตลอดเวลาแต่มีใครบางคนค่ะเขากำลังตื่นรู้พัฒนาตัวเองให้เติบโตมั่งคั่งร่ำรวยโดยไม่ที่สนเศรษฐกิจไม่ได้สนสถานการณ์ค่ะทำไมเขาถึงทำได้ล่ะนะคะพวกเรานะคะที่อยู่ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละค่ะที่จะประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยได้เพียงแต่ถามก่อนว่าวันนี้คุณอนุญาตให้ตัวคุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ถึงขีดสุดของคุณหรือยังยอมรับไหมหรือว่าคนส่วนใหญ่จะพูดว่าพอแล้วมีเท่านี้ก็พอแล้วได้เท่านี้ก็พอแล้วโค้ชไม่ได้บอกว่าการมีหรือไม่มีมันคือการโลภหรือไม่โลภนะคะแต่วันนี้ในเมื่อศักยภาพที่เราจะเสกสร้างเนรมิตมันสามารถได้อันลิมิเต็ดคุณจะเอาเท่าไหร่ล่ะคะหรือคุณจะเอาแค่พอเพียงหรือเพียงพอแล้วไม่อยากได้แล้วโค้ชไอ้ความรวยเนี่ยไอ้ความมั่งคั่งไม่อยากได้โค้ชเอาเท่าที่มีพอแล้วกินใช้เป็นวันก็แฮปปี้แล้วถ้าอย่างนั้นต้องปิดคลิปโค้ดตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าไม่เหมาะนะคลิปโค้ดเหมาะกับคนนะคะที่อยากจะเติบโตเต็มศักยภาพสามารถเสกสร้างเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะสไตล์โค้ชสิตานะคะนะคะคุณต่ายใช่ไหมคะบอกว่าอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวยค่ะคุณธนพรสวัสดีค่ะนะคะก๊อฟจ๋ามาแล้วเยี่ยมเลยคุณถุงเงินนะคะบอกว่าเมื่อวานซื้อน้ำหอมนะคะกลิ่นรวยมหารวยของโค้ดเป็นของขวัญวันแห่งความรักค่ะขอให้รวยมหารวยค่ะเค้กบุญคุณใหม่สวัสดีจ้าวันนี้มาเร็วนะจ๊ะนะคะกาต่ายมาแล้วกาต่ายนะคะแชร์ไปเลยค่ะคุณอนงนาสวัสดีค่ะ พี่หญิงน่ารักมากพี่หญิงบอกว่าพี่เปิดเสียงกรอกหูสามีด้วยค่ะเนี่ย นะคะมีความน่ารักเราแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้คนข้างๆเราฟังวันหนึ่งนะเขาจะได้ตื่นรู้เหมือนที่พวกเราไงเพราะว่าคลิปโค้ดนะคะไม่ได้ทำร้ายใครไม่มีใครจะเสียชีวิตจากการดูคลิปของโค้ชสิตานะคะมีแต่ชีวิตดีขึ้นเพราะคุณทุกคนกำลังจูนอยู่ในคลื่นของ Well and Happy Master นั่นเองนะคะนั่นคือฉายาของโค้ชสิตานะจ๊ะพี่เกดทิพย์สวัสดีจ้านะคะคุณแนนซี่สวัสดีค่ะนะคะนะคะคุณภาสกรสวัสดีค่ะนะคะทักทายพวกเราก่อนคุณทศพรสวัสดีค่ะนะคะน้องออนสวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะวันนี้ได้ทันไลฟ์สดด้วยโค้ชวันนี้พูดคำผวนตลอดนะคะ พี่ไก่วันนาสวัสดีค่ะนะคะคุณชาลิกาใช่ไหมคะสวัสดีค่ะตัดนิมสวัสดีจ้าโอเคยอดเยี่ยมมากนะคะวันนี้นะคะจากโค้ดเนี่ยต้องบอกเลยวันนี้ขออนุญาตแกะรอยตัวเองนะขอแบ่งเนื้อหาบางส่วนนะคะจากเมกะมันนี่โปรเจกต์ของโค้ดนะโค้ดกล้าเปิดคอร์สเพราะเรามีประสบการณ์ที่เราสำเร็จแล้วเรากล้ามาแบ่งปันแบบจริงๆฉะนั้นมันเป็นทางลัดนะคะถ้าคุณอยากสำเร็จเร็วจงลงคอร์สเฉพาะเจาะจงแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ผลลัพธ์จากการดูคลิปของโค้ชสิตานะคะในมหากาพย์21 วันจนถึงปัจจุบันนี้แล้วยังไม่เคยมีผลลัพธ์อะไรเลยกรุณาอย่าลงคอร์สนะจ๊ะโค้ชไม่รับนะจ๊ะเลือกลูกศิษย์ซะด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสุพิชยดานะคะคุณหนิงนะคะ
คุณหนิงนะคะ คุณตุ๊กบิยอนเซ่นะคะ คุณปาร์คสิริใช่ไหมคะเยี่ยมมากทุกคนยอดเยี่ยมมากนะคะไม่ว่าสัญญาณจะเป็นอย่างไรนะคะหัวข้อวันนี้สำคัญมากสำหรับหลายๆคนนะโค้ชบอกเลยกำลังมองหาธุรกิจอยู่หรือเปล่าคะกำลังมองหาความมั่งคั่งอยู่หรือเปล่าคะแล้วโค้ชหนูจะสังเกตยังไงอะว่าธุรกิจหนูจะได้ทำอะไรคือตอนนี้หนูยังงงกับตัวหนูอยู่เลยว่าหนูจะทำอะไรแล้วมันจะมั่งคั่งและไอเดียอะไรเหรอโค้ชที่มันจะทำให้หนูมั่งคั่งและร่ำรวยได้นะคะเดี๋ยววันนี้นะโค้ชขออนุญาตเริ่มเลยนะคะพวกเราพร้อมไหมคะน้องบิวตี้บอกสะดุดสวัสดีจ้ะคุณโมดชัดไหมจ๊ะชัดไหมจ๊ะชัดไหมจ๊ะหน้าโค้ดเบอร์ไม่เป็นไรนะตอนนี้สัญญาณของโค้ดเนี่ยแม็กสุดได้แบบนี้ นะคะอยู่ในช่วงนะคะจัดระเบียบเครือข่ายนะคะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสวัสดีค่ะคุณเพนสีพี่แมวจ๋าพี่แมวมาแล้วนะคะ CEO Stone Perfume นะคะชัดไหมคะชัดไหมจ๊ะชัดไหมจ๊ะชัดไหมจ๊ะวันนี้นะคะขออนุญาตเอาส่วนหนึ่งนะคะจากคอร์สเมกะมันนี่โปรเจกต์นะคะมาบอกพวกเราทุกคนเดี๋ยวโค้ชจะเริ่มสอนวันที่19นี้แล้วเนี่ยจ๊ะชัดนะคะน้องของ CEO Stone Perfume ภาคเหนือมาแล้วนะใครไม่ชัดสะดุดนะคะออกแล้วเข้ามาใหม่นะคะโบจ๋ามาแล้วเย่นะคะ CEO Stone Perfume ภาคใต้นะคะโอเคสำคัญมากคอนเทนต์วันนี้เยี่ยมเลยนะคะทุกคนบอกชัดเจนพี่ก้อยบอกมีสัญญาณค่ะอยากทำแบรนด์ตัวเองค่ะมาถูกทางแล้วนะคะแล้วก็มาถูกที่มากนะคะเพราะวันนี้โค้ชขอเอาเนื้อหาส่วนหนึ่งน้ำจิ้มนะคะมาแบ่งปันพวกคุณนะคะในการสังเกตสังกายังไงอะโค้ชอยากรู้แล้วโค้ชได้ไอเดียธุรกิจเงินล้านมาจากไหนวันนี้นะคะโค้ชสิตาใจดีมาแบ่งปันพวกคุณทุกคนนะก่อนที่จะได้รับเนื้อหาดีๆนะคะต้องเอาหัวใจมาแลกใจนะจ๊ะโค้ชเนี่ยขี้อ้อนที่สุดอะนะคะ เอาใจมาแลกใจค่ะสวัสดีค่ะพี่มิงค่ะสวัสดีค่ะดร.วัฒนนะคะคุณแฮปปี้สมายบอกชัดมากนะคะนี่นะคะเสียงโค้ชชัดเป็นพอนะคะหน้าโค้ชไม่ชัดไม่เป็นไรเอาใจเราตรงกันนะคะเอาใจมาแลกใจค่ะแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆกลับไปอย่างแน่นอนนะเพราะวันนี้โค้ชแกะรอยตัวเองนะคะว่าไอ้จากคนที่เหลือ20 บาทแล้วมันขึ้นมาจากเงิน7 หลักโดยที่ไม่ต้องลงทุนทำอย่างไรแล้วสังเกตไอเดียเงินล้านสังเกตยังไงคะโค้ชวันนี้เนี่ยเนื้อหาสุดยอดนะคะแชร์วนๆไปค่ะคุณนะคะแนนมาแล้วจ้าโอเคพี่หวานมาแล้วนะคะคุณดีดีสวัสดีค่ะมาเยี่ยมเลยพร้อมนะ คิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะโค้ชเริ่มเลยนะคะ3 วิธีนะ3 วิธีสังเกตไอเดียเงินล้านและเนี่ยคือสัญญาณที่วิ่งเข้ามาหาเรานะคุณต้องสังเกตนะหลังจากที่คุณได้ตั้งโปรแกรมแล้วคุณใส่ affirmation คุณใส่คำพูดคุณใส่ความเชื่ออารมณ์ความรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยฉันรู้เลยว่าฉันไม่ต้องเป็นเศรษฐีว่าร้อยล้านคุณใส่ไปหรือยังใส่หรือยังถามก่อนว่าใส่หรือยังเคยใส่ไหมว่าตัวเองจะมีรายได้เดือนละล้านเคยพูดหรือยังจ๊ะเคยพูดไหมอนุญาตไหมที่จะจับเงินล้านอนุญาตไหมจ๊ะทุนหัวเบบีอนุญาตไหมจ๊ะต้องถามคำนี้ก่อนโค้ชนะคะทวินหาใฝ่หาไม่ว่าโค้ชทำธุรกิจอะไรโค้ชก็ใฝ่หาจะขึ้นหลักล้านตลอดเลยแล้วคุณล่ะคะทวินหาใฝ่หาปรารถนาอย่างแรงกล้าจะมีรายได้หลักล้านหรือเปล่าคะอยากรู้นะคะโบบอกพูดมากกว่าล้านเยี่ยมนะคะเยี่ยมเลยนะคะทุกคนเยี่ยมเลยใส่แล้วค่ะทุกวันเลยน้องอ้อมบอกพี่ดีบอกอนุญาตเลยเยี่ยมค่ะวันนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราอนุญาตจริงหรือเปล่าคุณรู้ไหมหลายๆคนนะคะไม่อนุญาตตัวเองแล้วไม่รู้ด้วยว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่อนุญาตค่ะมีบางโมเมนต์ค่ะโค้ชสมมติเหตุการณ์แล้วกันสมมตินะคะว่าได้รายได้มาเดือนนี้สมมติ300,000เฮ้ยโอเคแล้วว่าเพียงพอแล้วนะคะเพียงพอแล้วเมื่อคุณพูดและรู้สึกว่ามันโอเคกับจุดนั้นไปแล้วนะคะจักรวาล yes sir โอเคเจ้านาย300,000แฮปปี้นะจัดไป300,000นะโค้ดนะคะเวลาได้เงินเท่าไหร่โค้ดก็จะบอกนะคะลูกค้าโอนเงินมา999โค้ดก็บอกว่า900 กว่าล้านฟีลลิ่งแบบนี้เคยใส่ยังมโนลงไปทุกความรู้สึกไม่ว่าเงินบาทเงิน10เงิน100เจอเงิน1 บาทโค้ดก็บอกโชคดีจังเจอ1 ล้านเคยเป็นโมเมนต์แบบนี้ไหมคะ
โค้ดนะคะทวินหาหลักล้านตลอดเวนะคะไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันล้านโค้ดก็พูดของโค้ดแม้พูดเล่นพูดจริงโค้ดก็พูดเป็นหลักล้านคุณรู้หรือเปล่านะคะแต่บางทีบางครั้งเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดรู้สึกกับเงินที่มันอยู่ตรงหน้าเราพูดว่าอะไรแล้วเราเผลอๆไปเซเยสกับมันว่าเฮ้ยพอแล้วโอเคแฮปปี้300,000แฮปปี้แล้วเอา300,000ก็พอแล้วแม่มึงพอใจแล้วแค่นี้พอแล้วเผลอพูดไปค่ะว่าพอแล้วโอเคแล้วมันโอเคนะคะจักรวาลก็เลย yes sir นะคะแล้วก็ส่งเหตุการณ์มาแล้วคุณก็บอกว่าทำไมมันไม่ถึงล้านวะทำไมมันไม่ได้สักทีวะคุณก็เลยยังไม่ได้ผลลัพธ์เพราะเราไม่ได้รู้สึกที่จะอยากได้มันจริงๆไม่อนุญาตค่ะไม่อนุญาตแบบจริงๆโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยโอเคไหมไม่รู้ตัวด้วยค่ะว่าอ้าวเหรอโค้ดเพิ่งมาตื่นรู้ตอนโค้ดบอกนี่แหละนะคะนะมีหลายคนหัวเราะนะคะหลายคนมองเงิน100ก็มองว่า100ก็โค้ดจะให้หนูจินตนาการก็มา100เดียวจะให้หนูเห็นว่ามันเป็น100 ล้านได้ยังไงนะคะถ้าคุณรู้สึกไม่ได้1ในกฎของจักรวาลนะคะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังถ้าคุณยังรู้สึกนะคะไม่ได้กับจำนวนเงินที่วิ่งเข้ามาหาคุณในแต่ละวันคุณก็จะไม่ได้สิ่งที่คุณปรารถนาอย่ามองเงินแม้เพียง1 บาทนะคะเป็นเงินเล็กน้อยนะคุณต้องขอบคุณรู้สึกดีตีมูลค่ามันนะมโนกับสิ่งที่เราเห็นให้มันมากไปเลยนะตามสิ่งที่เราปรารถนาอันนี้ชัดเจนไหมคะชัดเจนเนาะโค้ชและโค้ชเป็นคนที่อธิบายชัดเจนสุดๆโอเคไหมคะรู้สึกเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ว่ายอดเงินเท่าไหร่พูดลงท้ายด้วยล้านไปเลยค่ะถ้าคุณอยากได้โอน1,000 ล้านบาทสุดยอดแบบเนี้ยนะแต่หลายครั้งหลายคนคนนี้เป็นเจ้าแม่ affirmation เจ้าแม่ affirmation ไม่พอนะคะแล้วก็เจ้าแม่ act as if นะคะ2 อันผนวกกันโค้ดก็เลยนะออกมาค่อนข้าง action 100 action 300เพื่อให้พวกคุณเนี่ยได้เอาไปดูซับนะอย่างน้อยนะนิดนึงของโค้ดก็ยังดีนะคะคุณจะได้มันเร็วๆแบบที่โค้ดได้โอเคไหมคุณปรารถนาบอกโค้ดสุดยอดค่ะสอนเข้าใจง่ายนั่นแหละค่ะหัวใจนะคะงานนี้เป็นงานของชีวิตของโค้ดนะคะโค้ดตั้งใจจะมาแบ่งปันให้ทุกคนเอาไปลงมือทำและมั่งคั่งร่ำรวยกันซะให้พอให้มากยิ่งกว่าโค้ดเป็น100เป็นล้านเท่านั่นคือวิธีสังเกตข้อที่1นะคะนี่ยังไม่ได้เข้าเนื้อหานะว่าคุณอนุญาตตัวคุณหรือเปล่าถ้าคุณอนุญาตแล้วนะคะคุณจงสังเกต3 ข้อต่อไปนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณประกาศสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไว้อ่านแป๊บนึงนะคะคุณนาบอกโค้ดไปเรียนกับครูลุงแล้วจะมาเล่าให้ฟังไหมโค้ดนะคะจะเก็บเนื้อหานะคะดูดความรู้ดูดทุกวิชาของครูรุ้งของอาจารย์บัณฑิตนะคะแล้วมาขมวดปมนะในสไตล์ของโค้ดนะคะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนแก่นและกฎของจักรวาลก็เป็นไปตามกฎทุกคนใช้เหมือนกันแต่การถ่ายทอดไม่เหมือนกันนะคะวันเสาร์นี้เดี๋ยวเจอโค้ดนะคะหน้าเพจของครูรุ้งด้วยนะคะคุณเหมือนฝันสวัสดีค่ะนะคะคุณแอร์คนโปรดเธอคือคนโปรดนะคะเข้ามาฟังทันครั้งแรกนะคะกดหัวใจรัวๆต้อนรับเพื่อนใหม่ในจัดที่รักนะคะคุณพินขอบคุณมากค่ะบอกโค้ดสวยมากนะคะมีเท่าไหร่รู้สึกให้มันมากกว่าจำนวนเงินมหาศาลให้รู้สึกเหมือนคุณมีมันแล้ว100 ล้าน200 ล้าน300 ล้านมันมีในบัญชี100ก็อย่าไปใส่อารมณ์ความรู้สึกขาดแคลนว่ามีแค่100เดียวรู้สึกไม่ได้เมื่อไหร่ที่เราส่งคลื่นสัญญาณขาดแคลนออกไปจักรวาลก็จะไม่สนับสนุนเหตุการณ์ที่คุณอยากจะได้เข้ามาโอเคไหมคะสวัสดีค่ะพี่หน่อยค่ะทันค่ะโค้ดกำลังจะเริ่มเลยนะคะโค้ดสวยมากเลยใช่ไหมคะ โอเคขอบคุณมากค่ะต่อเลยนะเมื่อเราอนุญาตจริงๆจากใจแล้วว่าโอเคฉันรู้ว่าฉันสามารถมีรายได้หลักล้านได้ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าฉันเนี่ยคือมหาเศรษฐีฉันเกิดมาเพื่อเป็นมหาเศรษฐีชัดๆฉันเกิดมาเพื่อเป็นคนรวยระดับประเทศชัดๆรู้ตั้งแต่เด็กแล้วนะถึงเกิดมาในครอบครัวจนนะแต่รู้อย่างแน่ชัดว่าเป็นเจ้าหญิงนะเป็นเจ้าหญิงนะแล้วเขาก็ให้มาเกิดเพื่อทดสอบนะประสิทธิภาพนะให้เราเก่งและเก่งมากยิ่งขึ้นโอเคไหมโอเคนะคะ คุณพัชชัยบอกว่ารู้สึกได้ค่ะตอนนี้เกาะติดโค้ดมากเยี่ยมเลยนะคะมาต่อเลยนะคะเมื่อเราตั้งโปรแกรมเงินล้านเรียบร้อยแล้วคุณตั้งไว้แล้วว่าคุณเนี่ยสามารถมีรายได้เดือนละล้าน
ปีละล้านแล้วแต่คุณนะคะมีรายได้100 ล้านพันล้านแล้วแต่คุณตั้งโปรแกรมเรียบร้อยคุณรู้สึกถึงทุกการยอดเงินของคุณที่เข้ามาทุกยอดเงินของคุณรู้สึกขอบคุณปลาบปลื้มปิติยินดีไม่ว่ายอดเงินมันจะเข้ามาเท่าไหร่คุณลงท้ายไปด้วยหลักล้านเว้ยเงินเข้าอย่างนี้คุณทำแบบโค้ดแบบนี้นะคะและคุณจงสังเกตข้อหนึ่งค่ะข้อหนึ่งนะคะวิธีสังเกตไอเดียเงินล้านนะข้อหนึ่งคือเหตุการณ์ที่มาเสนอเหตุการณ์ที่จะเข้ามาเสนอคุณสังเกตให้ดีนะเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนไปหลังจากที่คุณตั้งไอเดียเงินล้านนี่คือข้อที่หนึ่งนะเหตุการณ์สถานการณ์เช่นอะไรบ้างคะโค้ชหนูนึกไม่ออกนะคะเช่นฟีด Facebook ไปปั้งอยู่ดีเราไปเห็นคนหนึ่งนะคะน้องอายุ22 ปีมีรายได้100 ล้านเชียวหรอน้องขายครีมเนี่ยนะฉันคิดจะขายครีมพอดีเลยเฮ้ยหลักฐานเลยว่าขายครีมก็รวย100 ล้านได้เห็นยังนี่คือวิธีนะคะที่คุณจะสังเกตว่าไอเดียเงินล้านมันมาคุณต้องสังเกตเหตุการณ์สถานการณ์นะบน Facebook บน YouTube อะไรที่คุณอยู่กับเขาบ่อยๆสังเกตดูนะคะเขาจะส่งเหตุการณ์มาให้จักรวาลนะเมื่อคุณประกาศเจตจำนงชัดเจนแล้วจักรวาลจะส่งเหตุการณ์สถานการณ์มาให้คุณอย่างโค้ดเนี่ยเขาส่งมาในรูปแบบตอนแรกคืออะไรรู้ไหมคะคนประมูลสินค้าซึ่งคนไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าFacebook เนี่ยมันประมูลสินค้าได้ด้วยเหรอถ่ายทอดสดประมูลสินค้าได้ด้วยเหรอสวัสดีค่ะคุณวาวนะคะคุณหญิงวินะคะคนไม่เคยสังเกตเลยนะคะว่าFacebook สามารถสร้างรายได้ขนาดนี้เชียวเหรอนะคะตื่นรู้เลยนะคะหลังจากที่ได้ดูคลิปคนประมูลสินค้าไปตื่นรู้เลยว่าเฮ้ยฉันก็สามารถสร้างรายได้แบบนี้ได้เว้ยฉันพูดเก่งเว้ยฉันมีความสามารถเว้ยฉันแม่งแจ๋วอยู่แล้วเห็นไหมนี่คือวิธีการสังเกตคุณต้องสังเกตนะคะเหตุการณ์นะคะที่มันจะเริ่มร้อยเรียงถักทอมาให้คุณตามเจตจำนงที่คุณประกาศกับจักรวาลอย่างแน่ชัดโอเคไหมคุณหนุ่งหนิงบอกปลดล็อกเลยค่ะครูฝนมาแล้วค่ะนะคะคุณต้องสังเกตเหตุการณ์ต่างๆที่มันกำลังคืบคลานมาหาคุณค่ะว่านั่นใช่ไอเดียที่คุณอยากจะได้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าหาเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นมันมาสนับสนุนความเชื่อที่คุณกำลังรู้สึกอยากจะทำอยู่หรือเปล่าถ้าคุณรู้สึกยังไงโค้ดมันถึงจะเรียกว่าใช่รู้สึกมีความสุขค่ะหัวใจคุณเบิกบานรู้สึกดูแล้วแบบเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้ฉันทำได้เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกแบบนี้นั่นแหละค่ะมันใช่แล้วนะโค้ดก็รู้สึกแบบนั้นเฮ้ยใช่ทำได้เว้ยเยี่ยมเลยคนรู้สึกแบบนั้นโค้ดก็เอาเลยครับจัดเลยครับสวัสดีค่ะคุณมิรันนะคะคุณปริชาติมาแล้วค่ะโอเคไหมโอเคนะข้อ2ค่ะข้อ2นะคะวิธีสังเกตไอเดียเงินล้านนะคะง่ายมากๆเลยข้อ2นะคะจักรวาลเขาจะส่งผู้คนเหตุการณ์หรือต้นแบบมาให้คุณค่ะอันนี้สำคัญมากเขาจะส่งต้นแบบหรือโลโมเดลมาให้คุณค่ะโดยที่คุณเฮ้ยคนนี้เหมือนที่ฉันอยากจะเป็นเลยเหมือนที่โค้ชพูดเมื่อกี้นะคะนอกจากเหตุการณ์สถานการณ์คุณอาจจะเห็นแพ็กเกจครีมเฮ้ยทำไมแพ็กเกจสวยจังฉันกำลังมองหาแพ็กเกจอยู่พอดีเฮ้ยทำไมคนนี้นะสามารถสร้างรายได้จากการปล่อยเช่าพระพิฆเนศได้เป็นหลายร้อยล้านเฮ้ยฉันกำลังจะปล่อยเช่าพระพิฆเนศพอดีนั่นคือเหตุการณ์สถานการณ์แล้วคุณจะเจอต้นแบบค่ะคุณจะเจอต้นแบบของคุณค่ะเหมือนโค้ชนะก็เจอต้นแบบนะในด้านการทำธุรกิจแล้วโค้ชก็เจอต้นแบบในการเป็นครูนะคะโค้ชเจอทั้งหมดเลยนะทุกอย่างที่โค้ชอยากเป็นเมื่อโค้ชประกาศเจตจำนงกับจักรวาลแล้วเขาส่งมาหมดเลยเพียงแต่คุณสังเกตหรือเปล่านี่คือนะเทคนิคที่โค้ชสังเกตตัวเองนะคะแล้วจัดปั้นเป็นไอเดียเงินล้านนะคะโอเคไหมคะพูดได้มันมากนะคะ คุณสโนว์เลดนะคะคุณพรทิพย์โอเคเยี่ยมนะคะน้องก๊อฟสรุปให้เราแล้วนะคะน้องก๊อฟจิรนันท์บอกสังเกตเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันจะเริ่มเปลี่ยนไปกำลังถักทอร้อยเรียงมาข้อ2ค่ะจักรวาลจะส่งต้นแบบมาให้คุณค่ะให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้ดูดซับความรู้ให้คุณเป็นหลักฐานยืนยันว่าเฮ้ยเราเนี่ยสมควรแล้วเรานี่แหละสมควรจะเป็นแบบเขาได้เช่นกันนะคะเขาจะส่งต้นแบบมาให้คุณแกะรอยแบบง่ายๆสบายโอเคไหมพี่หญิงบอกโค้ชสิตาไงต้นแบบพี่หญิงเยี่ยมเลยค่ะงั้นก็สำเร็จรวดเร็วจับเงินล้านแบบโค้ชเลยนะคะตั้งแต่เดือนแรกนะคะ
โอเคพร้อมไหมนะคะคุณรัตติกุลนะคะบอกว่าเพิ่งเข้ามาโอเคยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ด้วยนะคะพี่ว่าวนะคะบอกว่าดีใจมากๆตื่นเต้นเลยนะคะคุณปริชาติบอกว้าวจักรวาลค่ะจะส่งเงินล้านมาเลยค่ะนะคะอ้อมฟังไปทำงานไปได้เลยลูกนะคะพี่ว่าวบอกว่ามีเรื่องตื่นเต้นค่ะวันนี้มีเงินเข้าบัญชี 40,000 บาทค่ะก่อนหน้านี้ได้นำความรู้การแสดงออกบอกเงินในกระเป๋าบอกเงินในบัญชีแล้วมันก็มาจริงๆค่ะโดยที่ไม่คาดคิดเลยค่ะเหมือนที่โค้ชกับครูรุ้งบอกเลยค่ะว้าวนะจักรวาลจัดสรรมาให้ในเวลาที่ต้องการจริงๆพวกเรานะแสดงความยินดีกับพี่บ่าวด้วยนะคะเงินเข้า4 ล้านบาทค่ะเย้นะคะเห็นไหมเมื่อคุณอยู่ในกฎของจักรวาลนะคะมันง่ายมันสบายแบบนี้แหละค่ะนะเยี่ยมนะคะเยี่ยมนะคะหลักฐานทุกๆหลักฐานอยู่ในคลิปของโค้ชทุกคลิปนะคะโค้ชเนี่ยเป็นมือใหม่ในการสอนแต่เป็นมืออาชีพด้านการดึงศักยภาพคนและช่วยเหลือคนมาเยอะแล้วนะคะโค้ชแค่เพิ่งมาจับนะคะในเรื่องของการสอนนะแต่โค้ชเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถด้านออนไลน์อยู่แล้วโค้ชเป็นเทรนเนอร์ด้านออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นเทรนเนอร์นะคะด้านการดึงศักยภาพของผู้คนให้ตื่นรู้แต่ตอนนั้นโค้ชไม่รู้จักกฎของจักรวาลนะคะแค่นั้นเองนะคะพอมีกฎของจักรวาลมามันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันขาดไป1 ตัวโค้ชก็เลยระเบิดศักยภาพตัวเองนะคะให้พวกคุณได้เรียนรู้แบบง่ายๆสบายๆนะคะโอเคไหมเยี่ยมนะคะทุกคนดีใจกับพี่ว่าวใหญ่เลยนะคะเยี่ยมเลยนะคะมาต่อเลยนะคะข้อ3นะคะวิธีสังเกตไอเดียเงินล้านของคุณว่าเขากำลังมาหาคุณแล้วนะคะข้อนี้นะคะเป็นสิ่งที่โค้ชได้มาจากตัวโค้ชเลยนะคะโค้ชบอกเลยทุกเทคนิคที่โค้ชมาแบ่งปันคุณเป็นเทคนิคที่โค้ชใช้แบบฉบับของโค้ชสิตานะคะว่าโค้ชทำแล้วได้ยังไงโค้ชแกะรอยแล้วเอามาบอกพวกคุณจะได้เข้าใจง่ายๆนะจ๊ะคุณจิรัชยานะคะไม่ค่อยเข้าใจโค้ชแนะนำว่าให้ไปย้อนดูคลิปของโค้ชนะคะตั้งแต่วันที่1ถึงวันนี้นะคะของเราจะเป็นบทเรียนของการสอนควอนตัมฟิสิกส์นะคะเกี่ยวกับกฎของจักรวาล Law of Universe สามารถเซิร์ชข้อมูลได้บน YouTube และ Google นะสามารถเซิร์ชดูได้นะคะยินดีต้อนรับนะคะกลับไปย้อนดูนะคะแล้วจะได้ความรู้อะไรใหม่ๆย้อนดูมหากาพย์21 วันแห่งความมั่งคั่งของโค้ชนะคะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันนี้นะคะว่าจากผู้หญิงคนนึงที่เหลือเงินติดตัว20 บาทแล้วพลิกชีวิตจากเหลือ20 บาทไม่ได้ลงทุนสักบาทแล้วเปลี่ยนชีวิตมาจับหลักล้านภายในระยะเวลาแค่1 เดือนทำได้ยังไงนะไปย้อนดูนะจ๊ะยินดีแบ่งปันนะทุกคนเลยนะคะข้อ3ค่ะวิธีสังเกตไอเดียเงินล้านนะคะสวัสดีจ้านนนี่จ๋านะคะข้อ3นะคะวิธีสังเกตไอเดียเงินล้านสำหรับโค้ชเนี่ยอันเนี้ยสิ่งที่โค้ชได้เลยนะคือการที่โค้ชนั่งสมาธินะคะแล้วเขามาปิ๊งแวบตอนที่เรากำลังนั่งสมาธิอยู่ตอนที่โค้ชปิ๊งแวบเห็นภาพน้ำหอมกับหินโค้ชเนี่ยขายหินมงคลน้ำโชคนะคะอยู่ในเพจนะคะLucky Stone Good นะคะเป็นคนที่หลงไหลได้ปลื้มกับหินมงคลมากชอบมากรักมากศรัทธามากเชื่อในพลังหินมากรักมากอยากต่อยอดธุรกิจแต่ไม่รู้จะต่อยอดอะไรดีนะคะก็นั่งสมาธินะคะหลังจากที่เราได้เจอครูรุ้งแล้วเราได้เรียนรู้กฎของจักรวาลแล้วนะเราก็นั่งสมาธิระหว่างนั้นเราได้ไอเดียปิ๊งแวบเห็นเป็นรูปหินกับน้ำหอมนะคะเราเคยไปดูงานที่เมืองนอกเราเคยเห็นรูปร่างลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะแล้วเขาก็เข้ามาในมโนสำนึกของเรานะปุ๊บเป็นภาพหินกับน้ำหอมนะโค้ดได้ไอเดียปิ๊งแวบเลยเฮ้ยหรือว่าจักรวาลส่งมาให้เราหลังจากนั้นนะคะ2 วันนะโค้ดเอารูปโค้ดไปซื้อขวดน้ำหอมนะคะแล้วก็เอาหินมงคลที่มีเอามาวางต่อๆกันแล้วโค้ดถ่ายรูปปิ๊บนะคะโพสต์ลงใน Facebook คุณรู้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่โค้ดโพสต์ลง Facebook นะคะเพียงระยะเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงนะคะมีคนอยากร่วมธุรกิจกับโค้ดนะคะแล้วก็เปิดนะคะเป็น CEO ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะคะโดยที่โค้ดไม่มีเงินลงทุนเลยทุกคนนะคะร่วมเห็นความเป็นไปได้และเชื่อและศรัทธาในตัวโค้ดคุณเห็นหรือยังคะนี่คือไอเดียปิ๊งแวบที่เกิดขึ้นกับโค้ดนะคะในการนั่งสมาธิแล้วถ้าหนูไม่ได้นั่งสมาธิล่ะคะโค้ดมันจะเกิดไอเดียปิ๊งแวบจากไหนบ้างคะโค้ดบอกเลยนะบางคนเกิดจากตอนนั่งเพลินแต่งหน้าเพลิน
ทำอะไรเพลินๆทำสิ่งที่เรารักเพลินๆมันปิ๊งแวบเข้ามาเฮ้ยน่าทำอันนี้นะครีมหรือเปล่าเฮ้ยหรือฉันจะทำอโรมาดีมันจะปิ๊งแวบมาตอนที่เราเพลินๆจิตเราว่างนิ่งๆไม่ฟุ้งนั่นแหละค่ะคือปิ๊งแวบเชิงดีถ้าปิ๊งแวบแล้วคุณรู้สึกเฮ้ยสัมผัสสะเทือนรู้สึกว่าใช่แน่เลยรู้สึกดีอ่ะคุณรู้สึกดีมีความสุขอันนั้นแหละเป็นปิ๊งแวบไอเดียเงินล้านนะคุณรู้หรือเปล่าว่าตัวคุณสามารถมีทรัพย์สินมูลค่าเป็น100 ล้านบาทได้เพียงแต่คุณไม่อนุญาตเท่านั้นเองเมื่อคุณอนุญาตคุณประกาศเจตจำนงกับจักรวาลเรียบร้อยแล้วเขาจะส่งไอเดียเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนรวมถึงการปิ๊งแวบมาให้คุณเหมือนกับโค้ดเลยหลายคนเขาก็เกิดนะธุรกิจเขาจากการปิ๊งแวบเช่นเดียวกันโอเคไหมคะวันนี้นี่แกะรอยมาให้คุณนะสำเร็จเป็นร้อยล้านกันไปเลยนะคะนี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะของคอร์สเมกะมันนี่โปรเจกต์ของโค้ดนะคะที่จะนำพาคุณเข้าสู่บทเรียนที่ช่วยเฉพาะเจาะจงด้านการเงินการงานโดยแกะรอยจากคนสำเร็จนะคะที่เก่งด้านโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะคะแล้วมาบอกคุณว่าคุณสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ยังไงนะคะและการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นั้นเป็นการสร้างรายได้ที่ลงทุนต่ำที่สุดแต่ผลตอบแทนสูงที่สุดถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาการสร้างธุรกิจนะคะโค้ดแนะนำเลยนะคะไม่ควรพลาดทุกกรณีนะคะกับเมกะมันนี่โปรเจกต์ถ้าคุณเรียนกับโค้ดหน้าเพจแล้วไม่ได้รายได้เลยไม่สามารถสร้างอะไรเลยกรุณาอย่าลงคอร์สนี้แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ดูดเงินดูดรายได้มาแล้วจักรวาลจัดสรรหรือเปล่าคะว่าคุณควรจะมั่งคั่งได้เต็มศักยภาพของคุณนะคะโค้ดแก๊ปนะคะมาแล้วนะคะรับค่ะ100 ล้านค่ะนะคะคุณสะครสรุปให้เพื่อนแล้วนะคะบอกว่าไอเดียมาจากการนั่งสมาธิการทำงานเพลินๆปิ๊งแวบใช่แล้วทำอะไรที่เรามีความสุขเพลินๆบางทีเรานั่งอยู่สวนนั่งดูนกเสียงน้ำอยู่ดีภาพมันก็ปรากฏขึ้นมานั่นแหละค่ะไอเดียปิ๊งแวบนะคะกิฟบอกว่าส่วนมากกิฟจะมาตอนก่อนหลับก็เพลินๆเนาะจะนอนแล้วเห็นไหมแต่ละคนนะคะสังเกตตัวเองนะอย่างโค้ดบอกเลยว่าส่วนใหญ่จะมาตอนจิตเราว่างแล้วมันไม่ได้ฟุ้งส่วนใหญ่นะคะไอเดียที่ดีมักจะมาตอนช่วงแบบนั้นนะจ๊ะนะคะเลิฟยูเช่นกันนะจ๊ะโค้ดแก๊ปนะคะพี่มีนเพิ่งมาพี่มีนย้อนดูนะคะวันนี้สำคัญมากนะคะคุณอภิสราเข้ามาทันด้วยดีใจค่ะดีใจเช่นกันค่ะคุณพานีสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะใครที่มาไม่ทันเดี๋ยวย้อนดูนะคะเพราะว่าวันนี้โค้ดนะเอาส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่โค้ดจะเอามาแบ่งปันพวกคุณนะคะในเรื่องของการงานการเงินแบบเฉพาะเจาะจงนะคะแล้วโค้ดนะคะก็มั่นใจว่าลูกศิษย์ทุกคนของโค้ดนะคะได้ดีแน่นอนอย่าง X-Men ตอนนี้พวกเขากำลังเตรียมจะฉายแสงแล้วนะจ๊ะอุ้ยจ๋ามาแล้วนะใกล้จะจบแล้วค่ะคุณสโนลักกี้นะคะบอกว่าติดตามโค้ดมา3 วันสุดยอดมากตื่นรู้โค้ดสิตาพารวยรักโค้ดสุดจิตสุดใจรักเช่นกันนะคะคุณพินอนุญาต100 ล้านมาบัดนี้เลยค่ะเยี่ยมมาบัดนี้เลยนะคะย้อนดูได้นะคะหัวเข็มขัดสแตนเลสมาแล้วค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณเกศสุดาสวัสดีค่ะคุณอภิสราบอกดูดค่ะโค้ดคุณณภัสสรนะคะดีใจสุดๆมาทันครั้งแรกนะคะพวกเรากดหัวใจรัวๆต้อนรับเลยนะพวกเราคือลูกศิษย์คนแรกเขาเรียกอะไรลูกศิษย์กลุ่มแรกของโค้ชสิตานะคะแล้วโค้ชมั่นใจว่านะต่อไปโค้ชนะคะจะต้องช่วยเหลือมวลมนุษยชาติเป็นล้านคนแล้วโค้ชเชื่อว่าความรู้ที่โค้ชเอามาแบ่งปันพวกคุณเป็นความรู้ที่มันใช้ได้จริงและทำแบบง่ายๆสบายๆแล้วคุณได้ผลลัพธ์ใครที่เขาบอกคุณต้องทำงานหนักๆเหนื่อยๆโค้ชขอนะคะบอกคุณตรงนี้ว่ามันไม่จริงเสมอไปนะเพราะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่อดีตเคยทำงานโคตรหนักเคยทำงานโคตรเหนื่อยเคยทำงานแบบแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่แล้วชีวิตมันก็ไม่ได้พุ่งทะยานได้ขนาดนี้นะคะเพียงแต่โค้ชรู้จักกฎของจักรวาลที่เอามาแบ่งปันพวกคุณแล้วโค้ชก็สามารถพลิกชีวิตจากคนที่เหลือ20 บาทหนี้สินไม่ต้องพูดถึงค่ะอีลุงตุงนังนะคะห้อยโหนโจรทะยานนะคะแต่วันนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้พลิกชีวิตไปหมดแล้วนะเพียงระยะเวลาแค่2 เดือนนิดๆชีวิตโค้ชเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดถ้าคุณเป็นคนหนึ่งแล้วที่พร้อมจะทะยานนะคะตัวคุณได้เต็มศักยภาพของคุณโค้ชบอกเลยนะถ้าคุณเรียนรู้ฟรีหน้าเพจแล้วคุณได้สิ่งดีๆกลับไปแล้วคุณควรจะลงเป็นอย่างยิ่งนะคะกับเมกะมันนี่โปรเจกต์นะคะที่โค้ชออกแบบมาเฉพาะเจาะจงด้านการงานการเงินให้กับพวกคุณเท่านั้นนะคะโค้ชบอกเลยนะคะไม่มีการลงทุนอะไรคุ้มค่าเท่ากับคุณลงทุนให้คุณมั่งคั่งแล้วค่ะไม่มีใครเขาสอนให้คุณมั่งคั่งและแกะรอยตัวเองได้เท่าโค้ชแล้วนะคะวันนี้โค้ชนะจากคนที่ติดลบในชีวิตติดลบแล้วขึ้นมาขนาดนี้ได้มาแบ่งปันคุณแบบนี้นะลงซะเถอะค่ะมันดีที่สุดแล้วนะคะ
คอร์สนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะจาก 15,900 บาทโปรโมชั่นวันนี้นะคะ 1,900 บาทสำหรับราคาปกติตัวปกตินะคะถ้าซูเปอร์ VIP โค้ชจะมีการออกแบบดีไซน์ให้เฉพาะเจาะจงนะคะจาก 35,900 บาทโปรโมชั่นอยู่ 26,000 บาทโค้ชบอกเลยนะคะว่าราคานี้เฉพาะเจาะจงเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะโค้ชจะเริ่มสอนวันที่ 19 นี้ไม่ว่าลูกศิษย์นะจะต้องการปรารถนาเรื่องการงานการเงินขนาดไหนโค้ชมั่นใจนะว่าสิ่งที่โค้ชมีและกฎของจักรวาลนี้สามารถช่วยคุณได้ค่ะรีบลงทะเบียนนะคะวันนี้ราคานี้วันสุดท้ายนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะถ้าไม่เคยเรียนรู้21วันของโค้ชไม่รับนะคะและถ้าไม่เคยได้รายได้จากการฟังโค้ชฟรีๆหน้าเพจเลยไม่ต้องลงนะคะไม่รับเช่นกันนะคะโค้ชก็เลือกลูกศิษย์นะคะเพราะว่าต้องการให้ลูกศิษย์ทุกคนได้ความรู้ได้วิชาและเปลี่ยนชีวิตกันจริงๆด้วยรักจากใจนะคะวันนี้นะคุณย้อนดูนะคะไอเดียนี้นะช่วยคุณได้ที่คุณจะมั่งคั่งและเป็นเศรษฐีได้นะคะนี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองจ้ะคุณจารุวรรณสวัสดีค่ะนะคะวันนี้คุณได้ไปแล้วนะ3วิธีสังเกตไอเดียเงินล้านนะจ๊ะมันเข้ามาแบบนี้แหละเพราะโค้ชแบ่งปันคุณจากประสบการณ์ของโค้ชสิตานะคะแบบฉบับนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะกับเพจเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกบ่ายโค้ชสิตาค่ะโอเคไหมเยี่ยมเลยนะคะหนูเก๋สวัสดีค่ะวันนี้นะเวลาเหมาะเจาะนะส่งพวกคุณแล้วนะจ๊ะวันนี้เป็นประโยชน์อย่างแรงนะคะแชร์วนๆไปนะคะใครที่เขากำลังจะอยากทำธุรกิจพอดีแชร์ไอเดียนี้ไปนะโค้ชมั่นใจนะคะว่าพลิกชีวิตใครบางคนได้เหมือนกับที่โค้ชพลิกมานะคะโอเคนะขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ติดตามนะคะรักทุกคนมากๆนะคะแล้วก็มั่นใจนะว่าลูกศิษย์ทุกคนของโค้ชนะคะจะประสบความสำเร็จมากกว่าโค้ชเป็นร้อยเป็นล้านเท่าค่ะด้วยรักจากใจของโค้ชสิตานะคะเลิฟยูทุกคนเลยขอบคุณนะคะพี่จุ๊บจิ๊บX-Men นะคะสลัดที่อร่อยที่สุดในโลกไม่ใส่ไข่ค่ะคุณโนเลดนะคะคุณแซดโนเลดนะคะคุณพิงกี้ขอบคุณมากค่ะคุณแมมนะคะพี่จิ๊บโค้ชจบแล้วพี่จิ๊บย้อนดูนะคะคุณพิมพ์กมลขอบคุณมากเช่นกันค่ะนะคะพี่ไก่ค่ะพี่เกดทิพย์ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะมีความสุขทุกเวลาที่หายใจนะคะคุณชนเปรียวคุณชนเปรียวนะคะคุณหนูเก๋นะคะคุณจารุวรรณนะคะคุณปัดชัยนะคะอ้อมจ๋าคุณสุริพรนะคะก๊อฟจ๋าด้วยนะคะครอบครัวสโตนทองฟูมทุกคนนะคะพี่มิ้งน้องโบพี่นุ๊กนะคะพี่แมวนะคะทุกคนเลยครอบครัวสโตนทองฟูมของโค้ชนะคะคุณอภิสรานะคะคุณถุงเงินนะคะคุณกฤษณานะคะพี่หน่อยด้วยนะจ๊ะอุ้ยด้วยนะจ๊ะคุณน้อยนานะคะคุณต่ายนะคะคุณมิราเคิลคุกกิ้งนะคะคุณดีดีนะคะคุณแอนนะคะพี่จูนะคะคุณหญิงนะคะคุณวิลานะคะพี่วานนะคะชนรุ่งเรืองพามานะคะคุณตานะคะคุณสาครคุณปัดเล็กๆนะคะทุกคนเลยนะคะเอ่ยชื่อไม่หมดไม่เป็นไรแต่ใจเราตรงกันเป็นพอนะคะรักและปรารถนาดีกับคุณเรียนฟรีหน้าเพจก็พลิกชีวิตได้ถ้าคุณตั้งใจจะเอากับมันนะคะย้อนดูมหากาพย์21วันของโค้ชนะคะแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเพราะผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนชีวิตยังไงก็มาบอกคุณแบบหมดเปลือกที่หน้าเพจเช่นกันแต่ถ้าคุณได้ผลลัพธ์แล้วนะคะอยากเพิ่มศักยภาพจงลงเรียนคอร์สเฉพาะเจาะจงตอนนี้โค้ชเปิดโปรเจกต์พิเศษนะคะสำหรับเมกะมันนี่โปรเจกต์ขอบคุณน้องคองด้วยลูกคุณตะด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะรักนะคะคุณพี่แมวด้วยคุณพี่สาวด้วยพี่สาวซีโอภูเก็ตนะคะคุณปุ้ยด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคนเลยเลิฟยูยิ้มค่ะจักรวาลชอบความสุขและความสนุกขอบคุณกิฟต์ด้วยนะจ๊ะ X-Men ทุกคนเลยพี่หมูด้วยค่ะพี่หมู X-Men คุณแมมด้วยโค้ชส่งพวกคุณนะคะไปสู่จักรวาลอันมั่งคั่งแล้วก็เหลือเฟือค่ะเลิฟยู